ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงวันนี้เดี๋ยวคุยเรื่องอตัมมยตาก็เป็นพระสูตรทรงตรัสเกี่ยวกับอตัมมยตาไว้ว่ากรอบในการใช้นะพระสูตรหนึ่งชี้ชัดโดยตรงอีกพระสูตรหนึ่งก็ให้ดูว่าสามารถที่จะนำไปใช้ในกรอบไหนได้บ้างในส่วนของสมาธิที่เราได้ตั้งแต่ปฐมฌานนะถ้าเราได้สมาธิปฐมฌานคนที่ทำได้โดยที่ยังไม่รู้อริยสัจสี่หรือยังไม่ได้ฝึกหรือมีเป้าหมายเพื่อลดละความยึดถือในความเป็นตัวตนเนี่ยก็จะยึดถืออารมณ์ปฐมฌานว่าเป็นของเราเป็นตัวตนของเรานะนี่เป็นพื้นฐานของสัตตานังของปุถุชนทั่วๆไปที่จะมีความเห็นหรือความรู้สึกว่าเอตังมะมะคือนั่นของเราเอโสหมัสสมินั่นเป็นเราเอโสเมอัตตานั่นเป็นตัวตนของเรานะนี่เป็นสิ่งที่เกิดกับปุถุชนทั่วๆไปพระศาสดาให้เราเห็นตามความเป็นจริงเห็นตามความเป็นจริงโดยปฏิเสธสิ่งที่เรารับรู้มาเห็นมาว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของเราด้วยการเห็นความดับด้วยการเห็นความเสื่อมของมันผู้ที่เป็นอสัพบุรุษอสัพบุรุษก็จะเมื่อได้ปฐมฌานเนี่ยปฐมฌานสมาบัติก็จะยกตนข่มผู้อื่นพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมะของอสัพบุรุษส่วนสัพบุรุษย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเพราะแม้ปฐมฌานสมาบัติพระผู้มีพระภาคได้ตรัสอตัมมยตาไว้เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้นคำนี้ก็เหมือนเข้าใจยากนิดหนึ่งเหมือนกันมันจะหมายถึงว่าชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นๆเนี่ยย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจกันนั้นจะมีพระสูตรที่พระเจ้าพูดถึงตรงเนี้ยโดยตรงบ้างก็คือคนทั้งหลายเนี่ยจะสำคัญรูปนะสำคัญเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งแต่ในความจริงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นจากที่เขาสำคัญหรือจากที่เขาเข้าใจหรือจากที่เขาต้องการจะให้มันเป็นนะเขาไม่ต้องการให้รูปป่วยแต่รูปก็จะป่วยไม่ต้องการให้รูปเจ็บแต่รูปก็จะเจ็บไม่ต้องการให้รูปตายแต่รูปก็จะตายนะไม่ต้องการให้คนที่เรารักนะมีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเปลี่ยนแปลงต้องการให้อารมณ์มันเป็นอย่างนี้คงตัวตลอดแต่มันจะไม่เป็นไปอย่างที่เขาต้องการนี่ก็เรียกว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ซึ่งลักษณะอย่างนี้เนี่ยไม่มีใครต้านทานได้พระศาสดาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ยไม่อาจต้านทานสิ่งเหล่านี้ได้ว่าสิ่งที่มีความเสื่อมเป็นธรรมดาเนี่ยอย่าเสื่อมเลยสิ่งที่มีความแตกสลายเป็นธรรมดาอย่าแตกสลายเลยสิ่งที่มีความวินาศไปมีความดับไปเป็นธรรมดาเนี่ยอย่าวินาศไปเลยอย่าดับไปเลยเนี่ยเขาจะไม่ได้ตามปรารถนาดังนั้นเมื่อสัตว์ทั้งหลายเนี่ยยึดถือธรรมชาติเหล่านี้โดยความเป็นตัวตนเมื่อธรรมชาติเหล่านี้เปลี่ยนแปลงเขาก็จะเกิดความทุกข์เพราะการแปรปรวนการเปลี่ยนแปลงของรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณจะเกิดความทุกข์มาจนถึงความเป็นโลกธรรมทุกข์เพราะความแปรปรวนของ
ลาภทุกข์เพราะความแปรปรวนของยศทุกข์เพราะความแปรปรวนของความสุขทุกข์เพราะความแปรปรวนของการสรรเสริญก็จะมีนินทานี่คือสภาพความจริงของโลกว่าทุกอย่างมีทั้งอัศาทะรสอร่อยและมีทั้งอาทีนวะคือโทษสัตตานังที่มองเห็นรสอร่อยอย่างเดียวจะยึดติดแล้วความยึดติดคือฉันทราคะความพอใจนั้นจะสร้างความทุกข์ให้กับตนเองความยึดติดหรือความเพลินคือสิ่งเดียวกันและคือสิ่งเดียวกันกับฉันทราคะอุปทานคือฉันทราคะฉันทราคะคือความเพลินความเพลินคืออุปทานอันเดียวกันหมดพระศาสดาจึงตรัสว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นั่นคือที่ใดมีฉันทราคะที่นั่นมีทุกข์ทุกข์ใดๆในโลกนี้ทุกข์ทั้งหมดนั้นเกิดเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะคือความพอใจเป็นมูลแห่งความทุกข์ดังนั้นอตัมมยตาเนี่ยจึงหมายความถึงตามที่พระเจ้าตรัสนะตรงนี้นี่จัดเป็นใช้เป็นนิยามได้เลยนะว่าชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจนั้นชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดเหตุใดเนี่ยเหตุมาตรฐานเลยที่ชนทั้งหลายเข้าใจคืออัตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตนเราได้รับผัสสะได้รับอารมณ์ใดมาก็ตามจะยึดถือโดยความเป็นตัวตนเนี่ยเกือบทั้งนั้นเลยนะไม่มากก็น้อยนะตามกำลังอินทรีย์กำลังปัญญาของแต่ละคนพระองค์เรียกอัตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตนนี้จึงเป็นเหตุที่ว่าเมื่อรูปตายเธอจะตายไปตามรูปเมื่อเวทนาดับเธอจะดับไปตามเวทนาเมื่อสัญญาดับเธอจะดับไปตามสัญญาเมื่อสังขารดับเธอจะดับไปตามสังขารเมื่อวิญญาณดับเธอจะดับไปตามวิญญาณเพราะเรามีความพอใจการไปผูกใจกับสิ่งนั้นธาตุนั้นซึ่งมันเป็นธาตุที่ไม่ใช่ของเราเลยเป็นธาตุตามธรรมชาติแต่เราเข้าใจผิดแรกๆก็คงไม่เข้าใจผิดอะไรมากก็แค่เพลินและพอใจพอนานเข้าก็ยึดถือโดยความเป็นตัวตนหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆนะตลอดสังสารวัฏอันยาวไกลจึงทำให้การที่เราจะเพิกถอนความยึดถือตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ยากเราจะบอกว่าจักขุไม่ใช่ของเราโสตะหูไม่ใช่ของเราเราจะบอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของเราเนี่ยมันยากมากแต่สิ่งนี้เป็นความเป็นจริงที่มันจะเกิดขึ้นกับเราณเวลาหนึ่งยังไงมันก็เกิดดังนั้นเวลาที่เราเห็นนะคนแก่คนเจ็บคนตายเนี่ยพระศาสดาบอกว่าอย่าไปอิจฉาระอาใจเพราะเราเองก็จะมีความแก่ความเจ็บความตายอย่างนั้นเหมือนกันเราต้องเตรียมตัวเราให้ดีต่างหากนะเราต้องฝึกตัวเราให้มีสรณะมีที่พึ่งพระศาสดาจึงบอกว่าพระองค์เนี่ยมีสรณะแล้วแต่พวกเราล่ะมีสรณะกันหรือยังมีที่พึ่งกันหรือยังและพระองค์ก็ให้เตือนตนเองว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่วันคืนล่วงไปเร็วมากนี่คือลักษณะของอตัมมยตาหรือถ้าเราจะหานิยามของคำว่าอตัมมยตาก็ใช้ตรงนี้ก็ได้เพราะชนทั้งหลายเข้าใจกันด้วยเหตุใดๆเหตุนั้นๆย่อมเป็นอย่างอื่นจากที่เข้าใจนั้นหรือสั้นๆก็คือตัวเนี่ยความเป็นตัวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวนะ
มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราจะเป็นลักษณะเดียวกันกับเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราพระสูตรนี้เริ่มตั้งแต่การที่เราออกบวชพระองค์เริ่มจากการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีศรัทธาออกมาบวชเลยแล้วเขาไปสำคัญตนหรือว่าพิจารณาเห็นว่านะเนี่ยพระศาสดาบอกว่าอสัพบุรุษในโลกนี้เป็นผู้ออกจากตระกูลสูงบวชแล้วเธอย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเราเป็นผู้ออกจากตระกูลสูงบวชส่วนภิกขุอื่นเหล่านี้มิได้เป็นผู้ออกจากตระกูลสูงบวชเพราะความเป็นผู้มีตระกูลสูงนั้นอสัพบุรุษจึงยกตนข่มผู้อื่นภิกขุทั้งหลายนี้ชื่อว่าธรรมะของอสัพบุรุษนี่บวชแล้วยังจัดเป็นอสัพบุรุษเลยนะถ้ายังนะไม่มีธรรมะนะที่สมควรแก่ธรรมมีตั้งแต่การสำคัญว่าตระกูลสูงมีความสำคัญว่าเราเป็นผู้ออกจากตระกูลใหญ่ออกจากตระกูลมีโภคะมากออกจากตระกูลมีโภคะโอฬารส่วนภิกขุอื่นเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้อีกอันก็ไปคิดว่าอสัพบุรุษเป็นผู้มีชื่อเสียงมียศย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเรามีชื่อเสียงมียศนะส่วนภิกขุเหล่าอื่นไม่มีชื่อเสียงไม่มียศมีศักดิ์น้อยแล้วก็ยกตนข่มผู้อื่นแต่นี้สัพบุรุษเนี่ยจะพิจารณาเห็นว่าการจะมีตระกูลสูงก็ตามจะมีโภคะมากก็ตามจะมีชื่อเสียงมียศก็ตามเนี่ยธรรมคือโลภะโทสะโมหะเนี่ยมันไม่สิ้นไปหรอกมันสิ้นไปไม่ได้ถ้าแม้ภิกขุไม่ได้เป็นผู้มีตระกูลสูงหรือมีโภคะมากหรือมียศหรือมีชื่อเสียงเนี่ยแต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรมเธอก็เป็นผู้ควรบูชาควรสรรเสริญในหมู่ภิกขุนั้นเพราะความเป็นผู้มีชื่อเสียงนั้นสัพบุรุษนั้นจึงทำข้อปฏิบัติเท่านั้นไว้ภายในแล้วไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นนี้ชื่อว่าธรรมะของสัพบุรุษอีกประเด็นก็เป็นเรื่องของการได้มาซึ่งเอกลาภปัจจัยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชแล้วก็ไปยกตนข่มผู้อื่นอีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องของการเป็นพหูสูตรเราเป็นพหูสูตรทรงสุตตะสั่งสมสุตตะมากแล้วก็เริ่มยกตนข่มผู้อื่นอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นผู้ทรงจำธรรมวินัยได้ดีนี่ก็เริ่มยกตนข่มผู้อื่นอีกอันหนึ่งเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นผู้เป็นธรรมกถึกนะก็ยกตนข่มผู้อื่นอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มของการที่เขาถือทุตวาทะนะข้อทุดงเนี่ยนะแล้วก็ยกตนข่มผู้อื่นเราเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัดนะเราเป็นผู้ถือผ้าบางสกุลเป็นวัดเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดนะอยู่โคนไม้เป็นวัดอยู่ป่าช้าเป็นวัดเนี่ยไล่ทุตวาทะไปทั้งหมดเลยฉันอาสนะเดียวฉันภาชนะเดียวนะภิกขุอื่นไม่เป็นอย่างเรานะอันนี้ยังไม่ได้ใช้อัตตมยตาแต่พอเริ่มปฐมฌานปุ๊บเนี่ยพระเจ้าให้ใช้อัตตมยตาละนะนี่ก็เป็นกรอบของพระสูตรที่กล่าวไปเมื่อวานนะ
แล้วก็เราจะได้รู้สึกถึงความสำคัญของการไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นนะแล้วก็ได้นิยามของคำว่าอตัมมยตามานะระดับหนึ่งละนัยยะหนึ่งนัยยะอื่นก็ด้วยแล้วพระสูตรนี้จะบอกถึงว่าคนที่ได้อตัมมยตาเมื่อถึงสมาธิระดับเนวสัญญาแล้วเนี่ยเขาเข้าสัญญาเวทิตนิโรธได้แล้วก็เห็นด้วยปัญญาอาสวะทั้งหลายจึงสิ้นไปคือก็สำเร็จเป็นอรหันต์สิ้นอาสวะขีณาสวะดังนั้นถ้าไปรวมกับอีกพระสูตรหนึ่งเนี่ยหลังจากใช้อตัมมยตาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าไปได้สองทางทางหนึ่งเนี่ยทำสมาธิต่อถึงสัญญาเวทิตนิโรธก็หลุดพ้นเป็นอรหันต์ไปอีกทางหนึ่งเนี่ยทำสัญญาเวทิตนิโรธไม่ได้พระองค์ก็ให้ใช้ตะโยสติปัฏฐานาตะโยสติปัฏฐานาสติปัฏฐานสามใช้สติปัฏฐานสามสติปัฏฐานสามเป็นอย่างนี้ปัทมังทุติยังตติยังเนี่ย1 2 3เป็นเรื่องของการสอนก็สอดรับอยู่เพราะพระสูตรนี้เริ่มต้นจากการบวชนะเท่ากับพระองค์สอนศรัทธานะสอนผู้บวชผู้ที่จะสามารถเป็นศรัทธาคือผู้สอนที่เลิศถ้าเธอทำได้อย่างเนี้ยนะเดินมาตามเส้นทางเนี้ยสมาธิไล่มาจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วก็มาใช้ตโยสติปัฏฐานาเพื่อละสังโยชน์ส่วนที่เหลืออยู่นะเธอก็จะเป็นศรัทธาผู้สอนที่เลิศที่สุดสติปัฏฐานสามอันนี้จะหมายถึงอะไรพระองค์บอกปัทมังสติปัฏฐานังข้อแรกคือเมื่อสอนไปแล้วเนี่ยผู้ฟังเนี่ยไม่ฟังไม่เงี่ยโสดลงสดับไม่ตั้งจิตรับรู้ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอนและพระองค์ก็ยกมาถึงตัวพระองค์ถ้าพระองค์เจออย่างนี้พระองค์จะทำยังไงพระศาสดาเจออย่างเช่นสอนแล้วเขาก็บ้วนน้ำลายใส่แล้วก็เดินหนีไปหรือท่านก็ประกาศคำสอนไปเยอะแยะเนี่ยแต่ก็มีพราหมณ์มายืนด่าท่านนะบางคนก็ไม่ชอบเพราะว่าลูกศิษย์ของตัวเองมาบวชกับพระพุทธเจ้าเยอะนะก็ไม่พอใจอย่างนี้ ก็มีหลายสาเหตุพระองค์บอกตถาคตไม่มีใจยินดีไม่ชื่นชมและไม่ถูกโทสะล่วลดมีสติสัมปชัญญะอยู่คำว่ามีสติสัมปชัญญะอยู่ใช้คำว่าวิหารติสโตสัมปชาโนคือให้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะเราเคยตั้งสติไว้อย่างไรพระองค์สอนอานาปานสติว่าขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยขณะนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้นั่นแหละนะเราก็กลับมาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิมพระองค์ได้รับการสรรเสริญเยินยอเคารพสักการะบูชาพระองค์ก็ตั้งสติสัมปชัญญะเหมือนเดิมนะดำรงไว้ซึ่งข้อธรรมตรงนี้นี่คือวิธีที่จะละสังโยชน์ในส่วนที่เหลือสังโยชน์ส่วนที่เหลือจะเป็นส่วนของอวิชชาอุทธัจจะแล้วก็มานะมานะนี้เป็นมานะในส่วนของสุริเยและรัศมีแล้วก็คือส่วนของแสงนะลำแสงคือสุริเยแล้วก็รัศมีก็คือรอยแดด
หรือเรียกว่าจะเป็นเรียกว่าในส่วนของจิตมโนวิญญาณก็ได้เป็นส่วนที่เหลือที่จะละความยึดถือในความเป็นตัวตนพระองค์ก็ให้วิหารติสโตสัมปชาโนมีสติสัมปชัญญะอยู่การไม่ถูกโทสะล่วลดเนี่ยก็หมายถึงการที่ไม่ถูกโทสะครอบงำเผาลนไม่ให้มันมีผลกับเราเราก็ทิ้งอารมณ์นั้นแล้วก็ตั้งสติสัมปชัญญะทุติยังพออันที่สองทุติยังสติปัฏฐานังเป็นอย่างไรพระองค์บอกว่าสอนไปแล้วเนี่ยมีสองพวกเลยพวกหนึ่งไม่ฟังไม่เงี่ยโสดลงสดับไม่ตั้งจิตจะรับรู้นะประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนอีกพวกหนึ่งฟังด้วยดีเงี่ยโสดลงสดับตั้งจิตรับรู้ไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอนในทั้งสองกรณีนี้นะพระองค์บอกว่าตถาคตก็ไม่มีใจยินดีไม่ชื่นชมไม่มีใจยินดีก็ไม่ใช่ไม่ชื่นชมก็ไม่ใช่เว้นความมีใจยินดีและความไม่ยินดีทั้งสองอย่างนั้นแล้วจึงเป็นผู้วางเฉยพระองค์ให้อยู่อุเบกขาแล้วก็มีสติสัมปชัญญะอยู่ดังนั้นในกรณีนี้ที่มันมีทั้งสองกลุ่มเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยเนี่ยนะเป็นผัสสะที่เรากระทบมาเนี่ยพระองค์ให้ศรัทธาคือผู้สอนผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้วางเฉยแล้วก็มีสติสัมปชัญญะตั้งสติไว้ตถาคตก็ทำแบบนี้นะไม่ยกตัวอย่างใครเลยยกตัวอย่างตัวพระองค์เลยในบาลีจะใช้คำว่าอุเปกขโกวิหารติสโตสัมปชาโนอุเปกขโกก็คืออุเบกขานะวิหารติหมายถึงเครื่องอยู่หรือการอยู่สโตสัมปชาโนก็คือสติสัมปชัญญะนะให้เป็นผู้อุเบกขานะมีสติสัมปชัญญะอยู่ตติยังสติปัฏฐานังแบบที่สามคืออะไรแบบที่สามก็คือศรัทธาผู้นั้นเนี่ยผู้สอนผู้นั้นเนี่ยนะศรัทธาแปลว่าผู้สอนไม่ได้หมายถึงพระศาสดาคือพระตถาคตเพียงผู้เดียวเท่านั้นนะหมายถึงผู้สอนเพราะตอนนี้พระองค์กำลังสอนผู้ที่บวชเข้ามาในธรรมวินัยเนี่ยนะควรปฏิบัติอย่างไรไล่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วจะละได้ยังไงจะเอาอะไรละนะสอนไปแล้วเนี่ยเขาฟังด้วยดีเขาเงี่ยโสดลงสดับเขาตั้งจิตรับรู้ไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงคำสอนของผู้สอนตถาคตมีใจยินดีชื่นชมและไม่ถูกราคะล่วลดมีสติสัมปชัญญะอยู่ท่านรู้ว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ที่น่ายินดีน่าชื่นชมแต่พระองค์ก็ไม่ถูกอารมณ์เหล่านี้ครอบงำพระองค์ก็ตั้งสติสัมปชัญญะในข้อที่หนึ่งสติปัฏฐานังข้อที่หนึ่งเนี่ยตโยสติปัฏฐานาข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามเนี่ยจะไม่มีคำว่าอุเบกขานะจะมีแค่วิหารติสโตสัมปชาโนให้ตั้งสติเอาไว้ในช่วงตโยสติปัฏฐานาเราก็เลยทำผังให้เป็นลักษณะของเหมือนดวงอาทิตย์ที่สาดส่องมาเป็นช่วงของสุริเยซึ่งพระองค์เปรียบสุริเยก็คือมโนคือใจนะมโนเมื่อกระทบกับธรรมังก็คือฉากเนี่ยหรืออารมณ์เนี่ยก็จะเกิดรัศมีนะเกิดรัศมีคือรอยแดดอย่างเงี้ยรัศมีที่เป็นรอยแดดบนพื้นดินใครที่ทำแบบนี้เนี่ยพระองค์บอกว่า
เป็นศรัทธาควรเพื่อสั่งสอนหมู่เป็นสารถีผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลายเพราะอาศัยเหตุอะไรเราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายช้างที่ควรฝึกอันควานช้างบังคับให้วิ่งย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้นคือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือหรือทิศใต้ม้าที่ควรฝึกอันคนฝึกม้าบังคับให้วิ่งย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้นคือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือหรือทิศใต้โคที่ควรฝึกอันคนฝึกโคบังคับให้วิ่งย่อมวิ่งไปสู่ทิศเดียวเท่านั้นคือทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือหรือทิศใต้แต่บุรุษที่ควรฝึกอันตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสอนให้วิ่งย่อมวิ่งไปได้ตลอดทิศทั้ง8คือ 1. ผู้มีรูปย่อมเห็นรูปทั้งหลายได้นี้เป็นทิศที่ 1 2. ผู้มีสัญญาในอารูปในภายในย่อมเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกได้นี้เป็นทิศที่ 2 3. เป็นผู้น้อมใจว่างามทั้งนั้นนี้เป็นทิศที่ 3 4. เพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเพราะดับปฏิฆาสัญญาเพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวงจึงบรรลุอากาสานัญจายตนะด้วยการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้นี้เป็นทิศที่ 4ทิศที่5นะเพราะก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะได้โดยประการทั้งปวงจึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะด้วยใส่ใจว่าวิญญาณหาที่สุดมิได้ข้อที่ 6เพราะก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญาเพราะก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะได้โดยประการทั้งปวงจึงบรรลุอากิญจัญญายตนะด้วยทำในใจว่าไม่มีอะไรสักหน่อยหนึ่งนี้เป็นทิศที่ 6เพราะก้าวล่วงอากิญจัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวงจึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะนี้เป็นทิศที่ 7เพราะก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะได้โดยประการทั้งปวงจึงบรรลุสัญญาเวทิตนิโรธนี้เป็นทิศที่ 8ภิกขุทั้งหลายบุรุษที่ควรฝึกอันตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะสอนให้วิ่งย่อมวิ่งไปได้ตลอดทิศทั้ง8นี้คำที่เรากล่าวไว้ว่าศรัทธานั้นเราเรียกว่าเป็นสารถีผู้สามารถฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมกว่าอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลายนั้นเพราะอาศัยเหตุนี้เราจึงกล่าวไว้อันนี้ก็จะเป็นผลของผู้ที่เจริญตโยสติปัฏฐานาหลังจากใช้อัตตมมยตาได้แล้วก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ส่วนผู้ที่ไปทางสมาธิได้สัญญาเวทยิตตนิโรธเนี่ยมาแล้วไป2ทางแยกไป2ทางสติปัฏฐาน3แล้วก็สัญญาเวทยิตตนิโรธพวกได้สัญญาเวทยิตตนิโรธนี้นะจะได้คุณสมบัติอีกแบบหนึ่งนะพระองค์จะไม่ได้บอกว่าเป็นผู้สอนที่เลิศแต่จะบอกว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้แลย่อมไม่ถือตัวกับใครๆไม่ถือตัวในที่ไหนๆและไม่ถือตัวด้วยเหตุใดๆภิกขเวภิกขุณกินจิมัญญติณกุญจิมัญญติณเกณจิมัญญตินี่ก็คือผลของผู้ที่ใช้อัตตมยตาแล้วทำสัญญาเวทยิตนิโรธต่อแล้วออกจากสัญญาเวทิตนิโรธแล้วก็เข้าไปใหม่ก็จะเห็นการเกิดดับของตัวสมาธินี้ก็จะปล่อยวางได้เลยดังนั้นสังโยชน์เขาเหลือนิดเดียวในพระสูตรสลายตนะวิภังค์เนี่ยพระองค์ให้ใช้อัตตมยตากับผืนนาปราณีต
ผืนนาปราณีตที่เป็นอุเบกขาเนกขัมมะที่เป็นประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันคือตั้งแต่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะแล้วก็เนวสัญญาณสัญญายตนะให้นำมาใช้ละตัวนี้เราจะเห็นว่าอตมยตาเนี่ยสามารถละได้ทั้งแผงเลยอตมยตาละได้หมดตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสรู้อารมณ์ด้วยใจแล้วก็เกิดสุขใจทุกข์ใจเฉยๆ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 ได้ทุกอายตนะนะแล้วอาศัยตัวปราณีตนะมาละตัวที่หยาบกว่าอาศัยความมีปัญญาละสิ่งไม่มีปัญญาแล้วจนเหลืออุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันทั้งทางใจทางตาหูจมูกลิ้นกายดังนั้นอตมยตาเนี่ยนะละได้ทั้งแผงเลยละยกแผงทุกอายตนะส่งผลให้มีอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันในที่สุดแล้วก็ใช้อตมยตามาละความที่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราความที่มันจะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วเห็นสัจธรรมความจริงของมันนั่นเองในทั้งสองทางเนี่ยถือว่าเป็นพวกทำสมาธิได้เก่งทั้งนั้นนะทำสมาธิได้ทุกระดับเลยจนถึงสมาธิระดับอรูปชั้นสูงสุดก็เลยสังเกตว่าพระสูตรนี้จะมีไม่เยอะก็เจอแค่สองที่นะตัดไว้น้อยเพราะว่าก็คงจะใช้กับคนที่มีอินทรีย์อย่างเงี้ยได้น้อยคนก็จะมีบางคนเท่านั้นที่มีความสามารถตรงนี้แต่สำหรับพวกเราในอดีตเนี่ยทุกคนก็เคยผ่านพบตรงนี้มารู้ได้จากไหนจากที่พระสารีบุตรเนี่ยสรรเสริญพระศาสดาแล้วก็สรรเสริญในมาถึงจนถึงเรื่องที่พระศาสดาเนี่ยสามารถรู้คติของเหล่าสัตว์ว่าเหล่าสัตว์เนี่ยเมื่อสร้างเหตุอย่างนี้เขาจะเป็นอย่างนี้สร้างเหตุอย่างนี้เขาจะเป็นโสดาบันเขาจะเป็นสกทาคานาคาแล้วก็บอกว่าหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็ได้เคยเกิดในภพเหล่านั้นเหล่านี้มาแล้วก็รวมถึงอสัญญีพวกเราก็เคยไปเกิดภพที่เป็นอรูปพวกเราก็เคยไปเกิดนั่นแสดงว่าหมายถึงอะไรหมายถึงพวกเราเคยมีความตั้งใจที่ทำสมาธิถึงในระดับอรูปได้นี่หมายถึงในสังสารวัฏที่เราเกิดตายคนคนหนึ่งเกิดตายผ่านมานะเพราะเราเคยอยู่ในทุกภพเลยนะภพเดียวที่พวกเราไม่เคยไปรวมถึงพระพุทธเจ้าไม่เคยไปเกิดก็คือสุทธาวาสเท่านั้นนะสุทธาวาสเพราะสุทธาวาสเป็นชั้นของอนาคามีผู้ที่ไปเกิดที่นั่นก็จะต้องปรินิพพานที่นั่นไม่ไปต่อที่ไหนอีกไม่มีการเลื่อนชั้นผุดเกิดหน้าที่ใดก็ปรินิพพานณที่นั้นไม่เวียนกลับจากที่นั้นเป็นธรรมดาเป็นผู้ไม่ถูกพัดไปเป็นผู้ไม่ต้องกลับมาในกามภพอีกซึ่งพอฟังตรงนี้ก็ถือว่าการท่องเที่ยวในสังสารวัฏอันยาวไกลเนี่ยที่น้ำตาพวกเราสมัยเป็นมนุษย์เนี่ยก็ร้องไห้รวมน้ำตาแล้วมากกว่าน้ำในมหาสมุทรรวมเลือดที่ไหลออกจากคอเพราะเราก็เคยถูกฆ่าตัดคอเลือดนั้นก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรนะแต่ก็ยัง
มีชาติที่เราสามารถมีความเพียรจนกระทั่งทำสมาธิได้ในระดับอรูปนะไปเป็นพรหมชั้นอรูปอย่างเงี้ยซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาดังนั้นสัตตานังผู้หนึ่งเนี่ยที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยมันจริงๆเลยคือมีทั้งดีทั้งเลวคือทำกันมาหมดนะแย่ที่สุดเราก็เคยทำนะทุกคนเคยเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาพรหมนี่เป็นมาหมดนะก็เลยให้มองให้เห็นถึงประโยชน์อะไรมองให้เห็นถึงประโยชน์ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เกินวิสัยของเราเพราะเราก็เคยทำกันมาได้แล้วนะถ้าเราตั้งใจที่จะทำเนี่ยทำได้ก็เลยเหมือนกับที่พระศาสดาบอกว่าธรรมะของพระองค์เนี่ยไม่เกินวิสัยของมนุษย์หรอกมนุษย์ทำได้ถ้าเราตั้งใจที่จะทำสมาธิได้ถึงขั้นไหนก็สามารถทำได้หมดไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนะก็เลยดูแล้วไม่มีอะไรยากสำหรับพวกเราหรอกนะทำได้หมดแหละเนี่ยพระสูตรนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เราก็จะทำผังเต็มของพระสูตรสลายตนะวิภังให้เป็นหลักแล้วก็นำอีกพระสูตรหนึ่งมาใช้ในส่วนของการได้อตตมยตาแล้วเนี่ยนะก็สามารถแยกไปได้ทั้งสองทางตโยสติปัฏฐานากับทางสัญญาเวทิตนิโรธมรรควิธีที่ละเอียดเนี่ยสามารถนำไปใช้กับกิเลสอย่างหยาบๆได้อย่างอตตมยตังเนี่ยใช้ในการละผืนนาปราณีตแต่ก็สามารถใช้ในการละผืนนาปานกลางก็ได้แต่เครื่องมือที่ใช้ในการละสังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยก็จะใช้ได้แค่การละสังโยชน์เบื้องต่ำแต่จะไปสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยได้ถ้ากรณียกเว้นคืออินทรีย์5ของสัตตนังผู้นั้นเนี่ยแก่กล้าตัวอย่างก็คืออย่างพระองค์บอกกับพระอานนท์เรื่องของว่าอมรรควิธีอันเนี้ยนะเป็นการใช้ละสังโยชน์5เบื้องต่ำโอรัมภาคียสังโยชน์แล้วก็พระองค์ก็อธิบายเสร็จแล้วก็อธิบายไปจนถึงพระอรหันต์พระอานนท์ก็เลยสงสัยว่าทำไมนี่มันเป็นมรรควิธีเพื่อการละสังโยชน์เบื้องต่ำเท่านั้นทำไมบางคนไปจนถึงอรหันต์พระศาสดาบอกว่าเป็นเพราะความต่างกันเพราะอินทรีย์ของบุคคลนะเป็นความต่างกันของอินทรีย์ของบุคคลอินทรีย์คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาที่ไม่เท่ากันตัวนี้แม้จะใช้เครื่องมือต่ำก็สามารถมีปัญญาต่อยอดไปได้สูงได้แต่ตัวเครื่องมือที่ละเอียดประณีตที่ละสังโยชน์ได้ทั้ง10ข้อเนี่ยนะหรือละสังโยชน์ในส่วนเบื้องสูงเนี่ยเช่นจิตมโนวิญญาณสามารถที่จะใช้ตรงเนี้ยละได้ทั้งหมดใช้ละสังโยชน์เบื้องต่ำก็ได้ดังนั้นอตตมยตาในพระสูตรอีกพระสูตรหนึ่งเนี่ยก็เลยจะมีใช้อตตมยตามาที่ตัวปฐมฌานปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานคือใช้ลงมาตั้งแต่ปฐมฌานเลยแล้วลักษณะของการใช้ก็คือใช้ในภาวะปกติไม่ได้ไปใช้ในตอนที่อยู่ในสมาธิตอนอยู่ในสมาธินี่จะเป็นอีกพระสูตรหนึ่งคือจะใช้การเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือนะเห็นความเป็นโลกเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นของให้ยืมเป็นของไม่ใช่ตนนะเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสมาธินั้นๆ
แต่ในกรณีของอตมมยตาเนี่ยเป็นการที่ออกจากสมาธิมาแล้วเกิดความรู้สึกยกตนข่มผู้อื่นด้วยสมาธินั้นก็เลยให้ใช้อตมมยตานะว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นของคงที่หรอกมันจะแปรปรวนนะอย่าไปคาดหวังอะไรมันอย่าไปคิดว่าโอ้อันเนี้ยมันคือสุดยอดแล้วนะยังไม่ใช่ดังนั้นถ้าตัวของตัวเองเนี่ยเห็นถึงความไม่เที่ยงเห็นถึงโทษของสิ่งที่ตัวเองได้มาตัวเองจะเอาสิ่งนั้นเนี่ยไปยกตนข่มผู้อื่นทำอะไรนะเพราะมันไม่ได้มีค่าอะไรไม่เห็นคุณค่าแต่ถ้าเรายังเห็นคุณค่ามันว่าโอ้โหมันเลิศมันวิเศษเราก็จะคุยโม้โอ้อวดนะนี่พระองค์ก็ให้เป็นมุมในการที่ให้ใช้อตมมยตาเพื่อละวางตรงนี้นะนี่ก็คือตำแหน่งในการใช้ของคำอตมมยตานะที่จะลากลงมาถึงปฐมฌานแต่โดยปกติอีกพระสูตรหนึ่งเนี่ยจะล็อกไว้แค่สมาธิระดับสูงสุดนะเท่านั้นก็คือตัวเนวสัญญาณสัญญาเจตนะเป็นสมาธิระดับสูงสุดนี่หมายถึงสูงสุดในระดับการมีผืนนานะการมีผืนนาเพราะสมาธิที่สูงกว่านี้มีอีกขั้นหนึ่งก็คือสัญญาเวทิตนิโรธอันนี้จะอยู่ช่วงลำแสงแล้วแต่สูงสุดของการมีผืนนาคือเนวสัญญาณสัญญาเจตนะซึ่งพระผู้มีพระภาคจัดเป็นสัตตวาสที่9อาวาสของสัตว์สุดท้ายที่อยู่ของสัตว์ที่สุดท้ายนั่นเองคือเทวดาชั้นเนวสัญญาณสัญญาเจตนะซึ่งจัดเป็นเทวดาที่เลิศที่สุดไม่มีอะไรเลิศกว่านี้ผู้ที่ได้สัญญาเวทิตนิโรธเวลาตายแล้วตรงนั้นไม่ใช่เป็นที่เกิดตรงนั้นไม่ได้แต่สำหรับอารมณ์ของสมาธิทุกระดับที่เทวดาใช้ในการเกิดตรงนั้นใช้เป็นสัตตวาสได้เป็นที่อยู่ของสัตว์เป็นที่อยู่ของสัตตานังผู้นั้นเมื่อวิญญาณของผู้นั้นเนี่ยไปทีติทีตังตรงนั้นก็จะได้อัตภาพเป็นไปตามอารมณ์นั้นที่ตนเองเสวยอยู่ยึดถืออยู่สูงสุดคือเนวสัญญาณสัญญาเจตนะพวกนี้ก็หลักการเดียวกันออกมาแล้วซึ่งก็จะเหมือนกับอาจารย์ของพระพุทธเจ้าที่ก่อนพระองค์ตรัสรู้และพระองค์แสวงหาครูอาจารย์อยู่ก็คืออุทกดาบทกับอาราลาบทนะเขาได้อากินจัญญาเจตนะเขาได้เนวสัญญาณสัญญาเจตนะเขาก็คิดว่าเนี่ยคือนิพพานละสูงสุดละแล้วก็นำธรรมเนี้ยมาสอนหมู่คณะแล้วก็พาหมู่คณะให้ประพฤติปฏิบัติให้ได้ธรรมนี้ซึ่งนั่นก็คือจะยังมีการยกตนข่มผู้อื่นอยู่นะในกลุ่มปริพาชกเหล่านี้นะก็ยังละสิ่งนี้ไปไม่ได้เพราะสังโยชน์ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมันจะออกมาในสิ่งเหล่านี้นะพระผู้มีพระภาคก็เลยสอนการละวางการได้มาเห็นไหมขนาดได้มาซึ่งสมาธิขั้นสูงทุกขั้นทุกระดับก็ยังมีความถือเนื้อถือตัวนะการยึดติดในความดีนะทำดีพระองค์ถึงบอกให้ปล่อยวางเราทำดีแล้วก็โอเคก็ดีแล้วก็วางไม่งั้นเวลามีใครมาว่าเราคุณยังทำไม่ดีนะเอาละเราก็หัวเสียเหมือนกันนะใช่ไหมนี่ฉันทำดีแล้วนั้นเนี่ยยังว่าไม่ดีอีกนะก็พูดถึงอตมมยตานี่ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะมีประโยชน์เยอะเหมือนกันมองเผินๆแรกๆเหมือนกับจะมีประโยชน์แค่พวกได้สมาธิระดับสูงๆแต่พอมารวมๆสองพระสูตรให้ดีๆเนี่ยก็ดูแล้วประโยชน์เยอะนะเป็นประโยชน์หลักๆเนี่ยเพราะว่ากิเลสหลักๆตัวเนี้ยตัวมานะสังโยชน์เนี่ยมันเป็นสังโยชน์เบื้องสูงเมื่อยึดถือโดยความเป็นตัวตนแล้วเนี่ยมันก็จะมีของเรามีของเขา
ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะก็ลองเอาไปฝึกไปไข้ควรกันนะข้อธรรมต่างๆที่เราไม่ได้ใช้นานๆก็ลืมนะลืมก็ต้องมาทบทวนกันเป็นระยะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อนุโมทนา